สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้แม่เบี้ยพาเลาะมาเลาะเบิ่งพืชผักสวนครัวอีกแล้วเด้อจ้าเบิ่งบักเขียเด้อจ้าพุ่นล่ะเขียยาวสูงยายสิพามาเบิ่งเด้อจ้าหน่วยมันงามงามเบิ่งดูนู่นน่ะจ้าเบิ่งพุ่นล่ะนู่นน่ะหน่วยแดงๆมันมูสุกแล้วจ้าเบิ่งดูจ้าเห็ดห่านให้ขึ้นนี่แหละจ้าบักเขือจ้า